นักมันนักโอ้นักมันนักได้โดยซีดสวยเสียฟอร์มหมดเลยอะมือไม้อ่อนขาอ่อนหมดแล้วนัดจวาน่าส่งเลยยกล้อเล็กน้อยครับจานก๊อฟ KTM ครับ300 dpi โชว์สกิลการข้ามน้ำตกครับหน้าดูเก๊กใหญ่ระวังลื่นล้มนะเลยไปเลยจานครับแรงปั่นเลยปั่นโอ้ลงรถแล้วครับโอ้เสียฟอร์มเลยครับเสียฟอร์มเลยครับลงรถครับตีนลงพื้นครับจบเลยนี่ต้องช่วยโอ้ตายเลยเสียฟอร์มเลย